ไหนบอกพาลีตายไปแล้วนี่มันใครกันหลังจากที่เสียวิรุณจำบังทศกัณฐ์จึงใช้กลอุบายสุดโหดบ้างพวกเทวดาจะรอดพ้นจากไฟนรกของทศกัณฐ์ได้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่เพกถูกไล่ฆ่าแล้วพญายักษ์ทศกัณฐ์จะรู้สึกยังไงเมื่อต้องโดนนางมนโทตบกระบาลไป3 ทีมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่22กำเนิดเทพบุตรพาลีครับหลังจากที่ศรัทธาศูนย์กับวิรุณจำบังถูกหนุมานเก็บเรียบไม่นานเรื่องนี้ก็ไปถึงหูทศกัณฐ์แน่นอนครับว่าพญายักษ์เนี่ยเศร้าใจเป็นที่สุดได้แต่ระเหี่ยใจต่อโชคชะตาที่ญาติพี่น้องและเพื่อนๆถูกฆ่าตายหมดค่ำคืนนั้นพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็ถึงกับนอนไม่หลับเหมือนเช่นเคยเอาแต่เฝ้าคิดค้นหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ตนได้รับชัยชนะบ้างกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงท้าวมารีวราชผู้มีศักดิ์เป็นปู่ของเขาและขึ้นชื่อในเรื่องของวาจาศักดิ์สิทธิ์หากแช่งด่าผู้ใดคำแช่งนั้นก็จะเป็นจริงเสมอทศกัณฐ์จึงคิดแผนชั่วหวังจะเชิญให้ท่านปู่ลงมายังกรุงลงกาแล้วปิดบังความผิดของตัวเองเพื่อฟ้องร้องแล้วโยนความผิดไปให้ฝั่งพระรามกับพระลักษมณ์ซึ่งถ้าหากมันสำเร็จเขาทำให้ท่านปู่เชื่อและก็โกรธได้ท่านปู่ก็จะแช่งให้ศัตรูพ่ายแพ้ตนไปอย่างแน่นอนเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วทศกัณฐ์จึงเรียกให้นนยวิกและวายุเวก2 หลานรักให้มารับคำสั่งแล้วขี่ม้าขึ้นไปเฝ้าท้าวมารีวราชเล่าเรื่องราวทั้งหมดตามที่เสี่ยมสอนไว้ว่าตอนนี้ศัตรูกำลังบุกมาทำลายเหล่ายักษ์อย่างโหดเหี้ยมซึ่งเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งทศกัณฐ์ได้ไปเที่ยวป่าและระหว่างทางเขาก็ได้ไปพบกับนางสีดาอยู่กลางป่าดงเพียงลำพังไม่มีทั้งพ่อแม่หรือสามีด้วยความเมตตาของเขาทศกัณฐ์จึงรับเอานางสีดามาดูแลไว้ที่สวนขวัญโดยไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวนางเลยสักนิดแต่ทว่าพระรามกับพระลักษมณ์จากกรุงอยุธยากลับควบคุมฝูงวานอนจองถนนข้ามสมุทรเพื่อมาชิงตัวนางไปโดยอ้างว่าตนเนี่ยเป็นสามีของนางสีดาแถมยังเข้ามาเข็นฆ่าญาติวงยักษ์จนล้มตายไปมากมายทศกัณฐ์จึงขอให้ท้าวมารีวราชมายังกรุงลงกาเพื่อปกป้องเหล่าวงยักษ์ด้วยเมื่อท้าวมารีวราชได้ฟังความเท็จก็เกิดความลังเลครับไม่รู้ว่าเรื่องนี้ควรจะตัดสินยังไงด้วยว่าฝั่งหนึ่งก็เป็นหลานแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลูกหลานของท้าวอัชบาลเพื่อนรักของตนท้าวมารีวราชจึงคิดว่าตนเนี่ยควรจะลงไปตัดสินคดีและระงับศึกของทั้งสองฝ่ายด้วยความเป็นกลางดีกว่าว่าแล้วท้าวมารีวราชก็สั่งการให้นนยวิกและวายุเวกให้กลับไปรายงานหลานทศกัณฐ์ว่าเขาจะพากองทัพสวรรค์ลงไปยังเกาะลงกาในไม่ช้าซึ่งท้าวมารีวราชนั้นนะครับได้ยกทัพมาตั้งพระพลาเพื่อรอตัดสินคดีอยู่บนสนามรบริมเขามรกตจุดตรงกลางระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เป็นที่กังขาในการตัดสินคดีอย่างเป็นธรรมเมื่อนนยวิกกับวายุเวกเห็นว่าท้าวมารีวราชไม่ยอมเข้ากรุงลงกาไปอย่างที่ตั้งใจเขาก็เร่งขี่ม้าไปบอกทศกัณฐ์ให้ได้ทราบพญายักษ์เนี่ยตกใจจนหน้าเสียไปเลยนะครับไม่คิดว่าปู่จะลงมาหาถึงที่นึกว่าท้าวมารีวราชจะโกรธแล้วสาปแช่งพระรามไปทันทีซะอีกเมื่อเป็นเช่นนี้ทศกัณฐ์จึงต้องรีบไปเข้าเฝ้าท้าวมารีวราชซะก่อนเพื่อฟ้องร้องปู่ว่าตนเนี่ยเป็นเหยื่อเขารีบออกจากกรุงลงกาขี่ราชรถไปยังสนามรบพยายามเชิญปู่เข้าเมืองแต่มันก็ไม่สำเร็จท้าวมารีวราชเนี่ยนะครับเริ่มการสอบสวนทันทีร้องประกาศเชิญเหล่าเทพเทวดาทั่วทั้ง16ชั้นฟ้าให้ลงมาร่วมฟังการตัดสินคดีไม่นานพระอิศวรพระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลและเทพองค์อื่นๆต่างก็พากันเหาะมาประชุมกันแน่นขนาดเมื่อเทพเทวามาพร้อมหน้ากันแล้วท้าวมารีวราชก็เริ่มการไต่สวนหันไปบอกทศกัณฐ์ว่าเจ้าจงเล่าความจริงฝั่งของตนออกมาและถึงแม้ว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าปู่ของตนเนี่ยยึดมั่นในสัจจะมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็เลือกที่จะโกหกปู่แบบหน้าด้านๆท้าวมารีวราชก็นั่งฟังพญายักษ์ไปอย่างนิ่งสงบคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนและเมื่อทศกัณฐ์พูดทุกอย่างจนหมดแล้วท้าวมารีวราชก็บัญชาให้พระวิษณุกรรมให้เขาเดินทางไปเชิญพระรามมายังที่ประชุมเทพทันทีเมื่อพระรามรู้เรื่องการไต่สวนก็ไม่รอช้ารีบพาน้องชายและเหล่าทหารเอกวานอนตั้งทัพไปยังสนามรบมาอยู่ต่อหน้าเหล่าเทพ
แล้วเริ่มเล่าความจริงในฝั่งของตนทุกประการตั้งแต่ที่เขาถูกขับไล่ออกจากเมืองมาอยู่ในป่าจนมาถึงเหตุที่ต้องจองถนนข้ามมหาสมุทรมารบกับยักษ์ท้าวมารีวาราชที่ได้ฟังความจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่อาจจะตัดสินได้ทันทีด้วยว่าเรื่องราวที่ทั้งสองเล่ามานั้นมันแตกต่างกันอย่างมากแต่มีตัวแปรและคนกลางสำคัญอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือนางสีดาท้าวมารีวาราชจึงบัญชาให้พระวิษณุกรรมไปเชิญนางสีดามาไต่สวนนางสีดาจึงได้ขึ้นขี่บุษบกแก้วมายังสนามรบพร้อมกับนางตรีชดาและก็นางเบญจกายท้าวมารีวาราชไม่รอช้าครับซักไซ้ถามความจริงจากนางสีดาทันทีว่าคนไหนคือสามีของเจ้าและก็เป็นชายที่เจ้าอยากจะอยู่ด้วยจริงๆนางสีดาจึงเล่าเรื่องตั้งแต่ที่ตนเองเกิดเรื่อยมาจนถึงตอนที่ถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวมาไว้ในสวนขวัญบอกว่าพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยเฝ้าอ้อนวอนขอเธอเป็นภรรยาอยู่ทุกวันแต่เธอก็ไม่ยินยอมและแม้พญายักษ์จะพยายามแตะเนื้อต้องตัวเธอแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะจะรู้สึกรุ่มร้อนราวกับถูกไฟเผาอยู่เสมอเมื่อนางสีดาเล่าความจริงทุกอย่างหมดแล้วเหล่าเทพทุกตนก็ประจักษ์กับหูแล้วว่าใจความเรื่องราวที่นางสีดาเล่ามานั้นมันตรงกับพระรามทุกอย่างด้วยเหตุนี้ท้าวมารีวาราชจึงตัดสินให้ทศกัณฐ์เป็นฝ่ายผิดขอให้หลานรักจงยุติศึกและคืนนางสีดาให้แก่สามีของเขาไปซะแต่ทว่าทศกัณฐ์เนี่ยก็ยังคงดื้อดึงแถต่อไปอีกนะครับว่านางสีดานั้นโกหกไปเข้าข้างฝ่ายพระรามเพราะหลงไหลในรูปโฉมของพระรามส่วนเหล่าเทวดานั้นก็ช่วยกันดลใจให้นางสีดาปรักปรำพวกยักษ์เพราะว่าพวกเทวดานั้นยังแค้นเคืองที่เคยพ่ายแพ้ต่ออินทรชิตลูกของตนเมื่อท้าวมารีวาราชได้ฟังคำของทศกัณฐ์เนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับเพราะมันเหมือนว่าทศกัณฐ์เนี่ยกำลังดูหมิ่นกล่าวหาว่าเขาลำเอียงแต่แม้กระนั้นทศกัณฐ์ก็ยังไม่คิดจะทำตามคำตัดสินยืนยันจะไม่ส่งนางสีดาคืนเป็นอันขาดและจะขอทำศึกต่อไปเมื่อท้าวมารีวาราชได้เห็นหลานดื้อดึงก็ยิ่งโมโหกระทืบเท้าแล้วลั่นคำสาปแช่งใส่พญายักษ์ว่าไอ้ทรชนคนพาลขอให้เจอแต่ความวิบัติอับปรีออกไปรบก็ขอให้พ่ายแพ้เสมอและก็ขอให้ตายด้วยศรของพระรามเมื่อพูดจบท้าวมารีวาราชก็เมินหน้าหนีบัญชาพระวิษณุกรรมให้นำเอานางสีดากลับไปส่งที่เดิมเมื่อพระรามชนะศึกแล้วค่อยอัญเชิญนางสีดากลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีนางสีดาที่จำเป็นจะต้องกลับไปที่สวนขวัญอีกครั้งก็ร้องไห้ด้วยความผิดหวังครับกราบลาท้าวมารีวาราชแล้วขึ้นบุษบกกลับไปกับพระวิษณุกรรมส่วนทศกัณฐ์ที่โดนสาปแช่งก็ไม่แม้แต่จะไหว้ลาปูรีบขึ้นราชรถกลับเข้ากรุงลงกาไปทันทีเมื่อฝ่ายเมืองลงกากลับไปหมดแล้วท้าวมารีวาราชก็ถอนลมหายใจด้วยความเหนื่อยหน่ายแล้วจึงหันไปอวยพรให้พระรามกับพระลักษณ์ได้รับชัยชนะในศึกสงครามนี้จากนั้นก็สั่งเลิกทัพสวรรค์หอกกลับสู่ถิ่นฐานของตนพร้อมๆกับเหล่าเทวดาทั้งหลายหลังจากจบสิ้นการตัดสินความของท้าวมารีวาราชทศกัณฐ์ก็กลับเข้าเมืองมาด้วยความหงุดหงิดเพราะอับอายที่ถูกปู่ของตัวเองหักหน้าท่ามกลางเหล่าเทพพญายักษ์ที่ไม่คิดยอมแพ้เนี่ยนะครับก็นึกไปถึงอาวุธร้ายกาจอีกชิ้นหนึ่งของตระกูลนั่นก็คือหอกกบิลพัสหอกวิเศษที่เขาได้รับมอบมาจากพ่อแต่ทว่าหอกนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องเข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนทศกัณฐ์จึงสั่งการให้ปวนาศูนย์กับมโหธรให้พวกเขาพากองทัพไปตั้งโรงพิธีที่หาดทรายกรดใกล้เชิงเขาพระสุเมนพร้อมกับจัดเวรยามเฝ้าอย่างหนาแน่นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วทศกัณฐ์ก็นำเอาหอกกบิลพัสมาประกอบพิธีบูชาไฟนุ่งห่มผ้าแดงถือหอกกบิลพัสอยู่หน้ากองไฟเป็นเวลา3 วัน 3 คืนเพื่อชุบหอกกบิลพัสให้มีฤทธิ์เดชมากยิ่งขึ้นและนอกจากจะทำพิธีชุบหอกแล้วนะครับทศกัณฐ์ที่มีความแค้นต่อเหล่าเทวดาที่ไปเป็นพยานเข้าข้างพระรามพญายักษ์ทศกัณฐ์จึงตัดสินใจปั้นรูปเทวดาทุกองค์แล้วโยนมันเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชายันด้วยซึ่งทันทีที่รูปปั้นเหล่านั้นมันถูกเผามนต์คาถาก็บันดาลให้เหล่าเทวดาบนสวรรค์ร้อนรนราวกับถูกไฟเผาซึ่งพระอินทร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทวดาที่ได้รับผลนี้ด้วยเขาจึงรีบใช้ตาทิพย์เล็งหาสาเหตุทั้งหมดจนได้เห็นว่ายักษ์พานกำลังทำพิธีเผารูปเทวดาพระอินทร์เนี่ยไม่รอช้าครับรีบพาเหล่าเทวดาที่ได้รับความเดือดร้อนไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อร้องเรียนเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งพระอิศวรเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างมากพระอิศวรจึงบัญชาให้พาลีเทพบุตรพญาวานอนคู่แค้นของทศกัณฐ์ที่ตายจากโลกไปแล้วและได้มาเกิดใหม่เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ให้มาเข้าเฝ้าจากนั้นก็มอบหมายหน้าที่ให้พาลีเทพบุตรลงไปขัดขวางพิธีของทศกัณฐ์พาลีเทพบุตรก็น้อมรับคำสั่งของมหาเทพแล้วเนรมิตกายกลับเป็นพญาวานอนพาลีพร้อมให้เทพบริวารทั้งหลายแปลงกายเป็นฝูงวานอนพากันเหาะไปยังโรงพิธีณหาดทรายกรดเมื่อมาถึงก็ไม่รีรอครับพญาวานอนสำแดงฤทธิ์ถอนภูเขามา1 ลูกแล้วนำมาทิ้งลงกลางโรงพิธีจนพังพินาศกองทัพยักษ์เนี่ยต้องพากันแตกฮือเลยนะครับทศกัณฐ์ที่ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นพญาพาลีกับกองทัพลิงก็ตื่นกลัวมากอุทานดังลั่นขึ้นมาด้วยความตกใจไหนว่าพาลีตายไปแล้วและเมื่อได้เจอกับศัตรูอีกครั้งทศกัณฐ์ก็ไม่ได้กลัวครับรีบคว้าเอาหอกกบิลพรรตเข้าไปต่อสู้กับพาลีกวัดแกว่งหอกวิเศษใส่พาลีแบบไม่ยั้งแต่พาลีเทพบุตรเนี่ยก็หลบหลีกได้อย่างว่องไวทั้งยังใช้พระขันฟันแทงใส่ทศกัณฐ์กลับไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่ยังคงสู้ฤทธิ์ของพญาพาลีไม่ได้เหมือนเช่นเคยเขาก็จำใจต้องยอมแพ้รีบหอบเอาหอกกบิลพรรตที่ยังไม่สมบูรณ์หนีกลับเข้ากรุงลงกาไปปล่อยให้พาลีและเหล่าเทพวานอนช่วยกันดับไฟในพิธีเพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ชาวสวรรค์ด้วยการนำเอารูปปั้นเทวดาทั้งหลายเนี่ยไปทิ้งลงทะเลสีทันดรต่อไปเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วพาลีและเทพบริวารทั้งหมดก็พากันกลับคืนร่างเหาะกลับสู่สวรรค์ไปดังเดิมฝ่ายทศกัณฐ์ที่หนีกลับมาพร้อมกับความพ่ายแพ้ก็เกิดอาการท้อใจมากเข้าห้องนอนไปร้องไห้คร่ำครวญอยู่บนตักของนางมนโทนางมนโทเนี่ยก็สงสารสามีจับใจเลยนะครับและเธอเนี่ยก็ได้เห็นว่าแผนการทั้งหมดของทศกัณฐ์ที่มันล้มเหลวมันก็เป็นเพราะพิเภกที่คอยสาวไส้ให้กากินฉะนั้นทศกัณฐ์จะต้องฆ่าพิเภกให้ได้ซะก่อนและเมื่อพระรามสิ้นกุญซืออย่างพิเภกพระรามก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนทศกัณฐ์เนี่ยก็เห็นด้วยกับเมียสุดๆเลยนะครับรุ่งเช้าทศกัณฐ์จึงกำหอกกบิลพรรตออกจากปราสาทยกกองทัพออกไปทำศึกด้วยตนเองอีกครั้งโดยรอบนี้มีเป้าหมายเดียวเลยก็คือต้องสังหารพิเภกน้องชายผู้ทรยศของเขาให้ได้ทางฝ่ายกองทัพวานอนวันนี้พิเภกก็จับยาม3 ตาและก็แจ้งแก่พระรามว่าทศกัณฐ์ได้ยกทัพมาแล้วโดยมีเป้าหมายคือมาฆ่าตนที่คอยเป็นไส้ศึกให้แก่พระรามเมื่อพระรามได้รู้เรื่องเนี่ยก็ปลอบพิเภกบอกกับโหนยักษ์ว่าเขากับเหล่าวานอนจะปกป้องพิเภกเองว่าแล้วพระรามก็ชวนพลักษ์ขึ้นขี่ราชรถนำกองทัพมุ่งเข้าสู่สมรภูมิทันทีแต่วันนี้เนี่ยนะครับ2 พี่น้องนั่งราชรถมากันคนละคันเพราะว่าพลักษ์เนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลพิเภกอย่างใกล้ชิดการรบเปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดมือทั้ง20ของทศกัณฐ์ไล่ฆ่าพวกลิงอย่างไม่เลือกหน้าส่วนดวงตาอีก20 ดวงก็พยายามสอดส่องหาตัวพิเภกจนได้เห็นว่าน้องชายของเขาอยู่บนรถกับพลักษ์พญายักษ์ก็รีบสั่งการให้สารถีให้ขับราชรถฝ่าฝูงลิงมุ่งตรงไปหาราชรถของพลักษ์ทันทีพลักษ์ที่ได้เห็นดังนั้นจึงรีบแผลงสอนอัคนิวาสเข้าไปทำลายราชรถของทศกัณฐ์จนพังพญายักษ์จึงขว้างจักรออกไปบันดาลให้เกิดเปลวไฟลุกท่วมกองทัพลิงพลักษ์ก็เลยแผลงสอนเป็นหาฝนลงมาดับไฟและทำลายจักรของทศกัณฐ์จนแตกจังหวะนั้นล่ะครับทศกัณฐ์จึงเอาหอกกบิลพรรตออกมาจัดการด่าทอพิเภกไปชุดหนึ่งแล้วก็ขว้างหอกออกไปเพื่อสังหารน้องชายให้สิ้นซากพลักษ์ที่เห็นหอกกำลังพุ่งออกมาเนี่ยก็ไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ครับรีบกระโดดเอาตัวเข้าไปรับหอกแทนพิเภกจนตกจากราชรถลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นพระรามที่กำลังต่อสู้อยู่กับพวกยักษ์เมื่อได้เห็นน้องชายโดนหอกก็รีบหันมายิงสอนพรหมมาศตรงเข้าไปที่อกของทศกัณฐ์แต่ทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยเขาร่ายเวทมนต์แล้วดึงเอาสอนพรหมมาศออกจากอกได้ทันทีประจวบเหมาะที่ขณะนั้นพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าแล้วทศกัณฐ์จึงสั่งเลิกทัพกลับเข้ากรุงลงกาไปด้วยความสะใจฝ่ายพระรามเนี่ยก็รีบวิ่งมาหาน้องชายกอดร่างของน้องเอาไว้แน่นร้องไห้คร่ำครวญถึงเหตุการณ์ที่น้องชายโดนอาวุธทำร้ายมาหลายต่อหลายครั้งสุครีพและเหล่าวานอนเนี่ยนะครับเมื่อได้เห็นพระรามร้องไห้ก็พากันหลั่งน้ำตาตามไปด้วยส่วนพิเภกที่รอดตายมาได้ก็ไม่รีรอครับ
รีบบอกพระรามทันทีว่าพระลักษณ์เนี่ยจะยังไม่สิ้นใจในตอนนี้แต่จะต้องรีบใช้สมุนไพร4อย่างมารักษาอันได้แก่ต้นสังกรณีกับต้นตีชวาจากเขาสันชีพมูลจากโคของพระอิศวรที่ทำเขาอินทการแท่นหินบดของพญากาลนาคที่เมืองบาดาลและอย่างสุดท้ายก็คือลูกหินบดยาที่ทศกัณฐ์ใช้หนุนหัวนอนและงานยากแบบนี้พระรามก็ไว้ใจแค่หนุมานเท่านั้นครับว่าหนุมานจะต้องหาทั้งหมดนี้มาได้ทันแน่ๆหนุมานไม่รีรอขยายร่างให้ใหญ่โตเหาะทะยานไปยังเขาสันชีพเก็บต้นสังกรณีต้นตรีชวาแล้วเหาะต่อไปขอมูลจากโคของพระอิศวรที่เขาอินทการจากนั้นก็แทรกแผ่นดินลงมายังพิภพบาดาลแล้วขอแท่นหินจากพญากาลนาคเมื่อได้ทั้ง3อย่างมาแล้วหนุมานก็มุ่งตรงสู่กรุงลงกาเพื่อไปเอาลูกหินบดโดยก่อนที่หนุมานจะเข้าไปในเมืองยักษ์เนี่ยนะครับเขาได้ตั้งสัตย์อธิษฐานขอให้แท่นหินกับสมุนไพรลอยอยู่นิ่งๆกลางอากาศอย่าได้ตกลงพื้นจนกว่าตนจะกลับมาจากนั้นหนุมานก็ร่ายมนต์สะกดให้ทั้งกรุงลงกาหลับไหลไปแล้วจึงลอบเข้าไปในห้องของทศกัณฐ์กับนางมนโทไม่นานครับหนุมานก็ได้เจอกับลูกหินหนุนหัวนอนของพญายักษ์แต่หนุมานก็ไม่ได้หยิบของแล้วกลับออกมาในทันทีนะทุกคนด้วยความคับแค้นใจที่มีต่อทศกัณฐ์หนุมานจึงตะโกนด่าพญายักษ์ที่กำลังหลับด้วยความโมโหก่อนจะแกล้งให้พญายักษ์อับอายด้วยการเอาผมของนางมนโทมาผูกติดกับศีรษะของทศกัณฐ์พร้อมกับลั่นคำสาปเอาไว้ว่าผมที่ผูกไว้นี้ไม่ว่ามนใดเก่งกาจแค่ไหนก็แก้ไม่ได้แม้จะเอาอาวุธร้ายมาฟันมาเฉือนก็อย่าได้ขาดแต่หนุมานเนี่ยก็ได้เขียนวิธีแก้คำสาปเอาไว้ที่กลางหน้าผากของทศกัณฐ์เอาไว้อยู่นะครับว่าถ้าหากพญายักษ์อยากจะแก้ผมนี้เขาจะต้องก้มหัวให้นางมนโทตบ3 ทีผมนี้ก็จะหลุดออกเองเมื่อสาปแช่งเสร็จหนุมานก็ผลักหัวยักษ์ทีหนึ่งเพื่อหยิบเอาลูกหินที่หนุนหัวจากนั้นก็ออกมาจากปราสาทเก็บครกกับสมุนไพรกลางอากาศแล้วนำกลับมารักษาเจ้านายทันทีเมื่อมาถึงเนี่ยพี่เพกก็ไม่รอช้าครับนำเอาตัวยาทั้งหมดมาบดผสมกันจากนั้นก็นำไปทาที่บาดแผลของพระลักษณ์ไม่กี่อึดใจครับหอกกบิลพัสก็หลุดออกและพระลักษณ์ก็ฟื้นคืนชีพกลับมาดังเดิมครับย้อนกลับมาที่กรุงลงกาหลังจากที่พญายักษ์หลับไหลไปเพราะมนต์วิเศษจนถึงเช้าทศกัณฐ์ก็ได้ตื่นขึ้นมาพบว่าผมของนางมนโทมันมาผูกติดอยู่ที่หัวของเขาและไม่ว่าจะแกะยังไงมันก็แกะไม่ออกอีกทั้งลูกหินที่เขาใช้หนุนหัวนอนทุกคืนมันก็ได้หายไปทศกัณฐ์จึงรู้ได้ทันทีว่ามันถูกนำไปใช้ทำยาแก้หอกกบิลพัสเรียบร้อยแล้วทำให้พญายักษ์เนี่ยเจ็บใจมากเลยนะครับ2 สามีภรรยาเนี่ยพยายามช่วยกันแก้ผมออกจากกันแต่มันก็ไม่สำเร็จและแม้ว่าเขาจะเรียกเหล่าข้ารับใช้ให้มาช่วยกันหาวิธีแก้แล้วแต่มันก็แกะไม่ได้สุดท้ายทศกัณฐ์จึงให้เสนาบดียักษ์ไปเชิญฤาษีโคบุตรอาจารย์ของตนให้มาช่วยฤาษีโคบุตรจึงเร่งเดินทางมาช่วยสิทธิรักทันทีท่านฤาษีเนี่ยนะครับทั้งราดน้ำมนต์ทุบตัดฟันแต่ทำยังไงเนี่ยผมที่พันอยู่มันก็ไม่หลุดทำเอาฤาษีเหนื่อยหอบขอยืนพักหายใจสักนิดจังหวะนั้นเองล่ะครับฤาษีโคบุตรก็เหลือไปเห็นอักษรที่หนุมานจารึกไว้ที่กลางหน้าผากของพญายักษ์ทศกัณฐ์ว่าเขาจะต้องให้นางมนโทตบหัว3 ครั้งผมถึงจะหลุดทศกัณฐ์ที่ได้รู้แบบนั้นก็อับอายมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับจำต้องยอมให้เมียสุดที่รักตีกระบาลไป3 ทีนางมนโทเนี่ยก็ฟาดเต็มแรงไป3 ครั้งเสียงดังสนั่นไปทั่วปราสาทในที่สุดครับผมที่หนุมานได้ผูกไว้มันก็หลุดออกจากกันแม้ทศกัณฐ์จะไม่ถือโทษโกรธมนโทเมียรักเลยแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็กลายเป็นเรื่องน่าอายที่พญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่จะต้องจดจำไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการว่าความของท้าวมารีวราชและการกลับมาของเทพบุตรพาลีที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย